สวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินตำสับปะรดด้วยกันนะคะเนี่ยพี่ทำตำสับปะรดนะคะนี่ค่ะดูปูมันปูเนี่ยปูจืดดูก้านปูโอ้โหอื้อหือ